วัสดีค่ะชื่อใบเตยปาจารีนะคะหรือว่าชื่อในวงการก็คือแพตตี้ซึ่งมาจากชื่อจริงบวกชื่อเล่นรวมกันก็ที่ต้องมีชื่อในวงการเพราะว่าฝรั่งไม่สามารถเรียกได้ทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นก็เลยต้องหาชื่ออะไรก็ได้ให้เขาสามารถเรียกได้แล้วก็ไปมาเขาก็แบบเรียกเป็นคุ้นชินแล้วเอาล่ะที่มาที่ไปของการมาทำวิดีโอคลิปนะคะก็มาจากการที่คุยกับเพื่อนแล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ของเราว่าเราเจออะไรมาบ้างเราเปลี่ยนงานยังไงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมีการแบบหาที่เที่ยวหาที่ทำงานหรือว่าได้เงินเท่าไหร่อะไรแล้วก็เล่าปกติของเราค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเราเนี่ยน่าทำวิดีโอเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นนะหรือไม่ก็เป็นการแบบเก็บเพื่อเป็นความทรงจำของเราเองอย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรที่น่าสนใจซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเราแต่ว่าคนอื่นคนที่ไทยน้องๆใหม่ๆอะไรเขาแบบสนใจอะไรประมาณนี้อยากมีข้อมูลมากที่สุดเท่าที่มีได้ก่อนที่จะมาเผชิญโลกกว้างโลกจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็คิดว่าถ้าเราพอมีเวลาเราก็เอามาอัดรวบรวมเก็บไว้ดูเองอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็เลยเริ่มคิดที่จะทำก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าวิดีโอของเรามันจะไม่เป็นแบบวิดีโอจ๋าเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่แบบยูทูบเบอร์ที่พาไปชมอันนั้นอันนี้พูดแนะนำนู่นนั่นนี่ต่อหน้าที่สาธารณะเพราะว่าก็ค่อนข้างเขินกล้องมากๆเลยอะค่ะก็จะเป็นการแบบพูดถึงเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นการตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆเอามารวมๆกันอะไรประมาณนี้ก็พอจะทำได้อยู่ก็ต้องบอกถึงประวัติก่อนนะคะว่าณตอนนี้เราอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะซึ่งอยู่มาประมาณเข้าปีที่3และก่อนที่จะมาออสเตรเลียทางแพทก็ได้อยู่ที่นิวซีแลนด์มาก่อน1 ปีโดยวีซ่าที่มาค่ะคือ working holiday visa หรือว่าที่ออสเตรเลียก็เรียก work and holiday visaที่มาที่ไปของการมาวีซ่านี้ก็ค่อนข้างยาวนิดนึงก็เราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันแบบเริ่มมาจากอะไรซึ่งก็เริ่มจากค่อนข้างเกือบจะเป็นศูนย์จริงๆเพราะว่าภาษาอะไรก็แทบไม่ได้เลยแล้วก็การเงินการซัพพอร์ตต่างๆคือไม่มีที่บ้านไม่มีการแบบสปอนเซอร์จากใครมาจากเงินเก็บเราเองล้วนๆที่เราทำงานได้แค่ปี2 ปีอะไรเงี้ยนี่แหละก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มค่ะเอาละกลับมาถึงที่พักแล้วเราก็จะมาเริ่มที่บอกไว้ว่าจะพูดถึงเรื่องว่าเริ่มจากรู้จักวีนี้ได้ยังไงจนไปถึงขั้นสมัครแต่ละงานได้ยังไงโดยจะเริ่มจากทางนิวซีแลนด์ก่อนนะคะเพราะว่าเราเริ่มได้วีซ่านี้โดยนิวซีแลนด์ก่อนที่จะได้วีซ่าเนี่ยคือเห็นพวกเพื่อนที่เรียนด้วยกันจบมาแล้วแบบไปเรียนต่อต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศไปต่างประเทศกันเยอะมากซึ่งเราก็มีความใฝ่ฝันว่าเราอยากจะไปอยู่ต่างประเทศบ้างอยากจะไปเห็นต่างประเทศบ้างแต่แบบไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าภาษาไม่ได้เลยแล้วก็ทางด้านการเงินอะไรนี้ก็ไม่มีเลยอย่างที่บอกนะคะก็คือแบบเราไม่สามารถมีที่บ้านสปอนเซอร์หรือซัพพอร์ตหรือส่งไปเรียนต่ออะไรได้ซึ่งถ้าเราจะทำการขอ scholarship ด้วยตัวเองเพื่อไปเรียนต่อเขาก็รีควายภาษาอังกฤษอย่างน้อยก็6ขึ้นไปซึ่งก็ค่อนข้างจะแบบยากสำหรับเราเลยทีนี้ก็เริ่มจากเสิร์ช Google เลยค่ะก็กดเสิร์ช Google งงๆว่าแบบสามารถหายังไงวีซ่าอะไรที่มันแบบภาษาไม่ขอเยอะแล้วก็เงินไม่ต้องมีเยอะก็เสิร์ชไปเสิร์ชมาก็มาอ่านเจอตัวนี้เป็นกระทู้แบบเก่าๆหน่อยก็ตอนช่วงสมัยที่เจอก็เป็นปี 2015 ซึ่งในปี 2015 เนี่ยก็ไม่ค่อยมีการแชร์อะไรมากมายเท่าไหร่ก็หาเจอเสร็จปุ๊บก็มานั่งก็คิดว่าแบบสนใจวีซ่านี้แหละค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้สอบภาษาผ่านไปจนเขากดกันผ่านไปปีก็ยังไม่สอบภาษาคิดว่าตัวเองไม่พร้อมเพราะว่าค่าสอบภาษาก็แบบ 7,000 บาทได้เนาะเราก็แบบเราไม่พร้อมก็คิดแต่ว่าเราไม่พร้อมก็ไม่สอบสักทีจนมาปีนึงตอนประมาณเดือนกุมภาเรารู้สึกว่าแบบตอนนั้นคืออึดอัดเรื่องงานมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคแล้วอยากจะไปจริงๆช่วงเดือนกุมภาก็ดูวันหยุดไว้ซึ่งวันหยุดก็จะมีช่วงสงกรานต์ที่พอหยุดได้แล้วก็จิ้มวันไว้เลยว่าจะเป็นวันนี้นะกลางเดือนสงกรานต์ก็
สมัครจ่ายเงินเรียบร้อยเลยจ่ายเงินสอบเรียบร้อยแล้วก็แบบบอกที่บ้านว่าก็ขอแบบไปสอบก่อนนะแล้วค่อยไปเยี่ยมปู่กับย่าอะไรนี้แล้วก็หลังจากนั้นพอหลังจากเราจ่ายเงินทุกอย่างแล้วมันก็แบบว่ามันต้องเตรียมตัวนะไม่เตรียมตัวไม่ได้และเพราะว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วยังไงจะไปสอบแบบไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ได้ก็ไปหาหนังสือไปเจอหนังสือเล่มแบบเล็กๆเล่มหนึ่งเป็นแบบอ่านทีละวันค่อยๆอ่านทีละวันแล้วประมาณ1 เดือนก็จะสามารถแบบไปสอบได้พอรู้แนวทางอะไรนี้แล้วก็อ่านหนังสือนั้นบวกกับหนังสือของทางแคมบริดจ์ก็ไปเดินงานหนังสือแล้วก็ไปซื้อหนังสือเล่มใหญ่แคมบริดจ์มาแล้วก็ค่อยๆอ่านพอเราเริ่มอ่านแล้วก็รู้ว่ามันก็น่าสนนะมันก็มีพาร์ทง่ายพาร์ทยากมันไม่ได้แบบเป็นข้อสอบที่ยากเราทำไม่ได้ไปเลยสักทีเดียวมันเริ่มจากพาร์ทง่ายก่อนแล้วค่อยไปขึ้นไปพาร์ทยากแล้วก็ค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านถึงแม้ว่าตอนแรกๆเข้าใจตอนหลังๆไม่ค่อยเข้าใจก็ยังอ่านไปค่ะก็แบบเขาบอกให้อ่านทุกวันแล้วก็พยายามทำทุกวันทำสม่ำเสมอก็อ่านทีละนิดทีนี้ข้อสอบมันมี4 พาร์ทใช่ไหมถ้าเราพาร์ทฟังกับอ่านเราสามารถเดาได้คือแบบอันนี้เอาแบบงูๆเลยนะการเอาตัวรอดแบบคนไม่ค่อยได้ภาษาเลยก็คือพาร์ทฟังกับพาร์ทอ่านเราคิดว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆเราเดาได้เราเขียนมั่วได้อะไรก็ได้มันพอเดาได้ไม่แบบไม่ตายแต่พาร์ทเขียนเนี่ยมันไม่เขียนไม่ได้เราไม่รู้เราไม่เขียนไม่ได้อย่างน้อยเราต้องเขียนอะไรสักอย่างถ้าเราไม่รู้เราก็ควรเขียนอะไรสักอย่างให้มันมีเขียนน่ะถึงมันจะได้คะแนนน้อยหรือยังไงก็มีเขียนดีกว่าไม่เขียนก็แบบก็ต้องเริ่มหาอ่านตอนนั้นที่ทำที่เพื่อเอาตัวรอดก็คืออ่านตัวอย่างของแต่ละอย่างเช่นกราฟอ่านตัวอย่างของกราฟเส้นอ่านตัวอย่างกราฟวงกลมอ่านตัวอย่างกราฟแท่งก็อ่านทุกกราฟแล้วก็จำจุดสำคัญของอันนั้นคือเราไม่รู้หรอกว่าประโยคนั้นน่ะมันแปลว่าอะไรแต่เราอ่านตัวอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดูน่าสนใจแล้วก็ไปเสิร์ช Google เสร็จมันแปลประมาณนี้แล้วก็จำทั้งเซนเทนส์เลยนะว่าอันนี้อีกอันนึงก็จำอีกเซนเทนส์จำอีกเซนเทนส์แล้วก็จะมีบางคำที่แบบเป็นคำที่ดูแบบหรูๆนิดนึงดูแบบก็มันความจริงมันก็ไม่ได้หรูหรอกแต่ว่าณตอนนั้นคือเราไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จำคำนั้นไว้ด้วยแล้วพอไปถึงหน้าห้องสอบแล้วก็แบบไปถึงในการสอบแล้วก็เอาแต่ละคำมาใส่ลองใส่ยังไงก็ได้ให้มันแบบพอมีเขียนได้ก็เขียนรอดไปส่วนด้านการพูดตอนนั้นคือแบบด้วยความที่เราอยู่ไทยแล้วก็แบบฟังแต่ภาษาไทยทำอะไรทุกอย่างภาษาไทยแล้วก็ไม่ชินกับศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะใช้การเปิด YouTube เนี่ยค่ะเปิดแล้วก็ฟังตัวอย่างแต่เราก็จะไม่เลือกตัวอย่างที่สูงเกินไปนะเราก็จะเลือกตัวอย่างที่พูดได้แบนประมาณ4ประมาณ5ก็ค่อยๆฟังมันก็จะมีแบบหลากหลายหัวข้อให้เราแบบค่อนข้างฟังด้านของกินด้านความคิดด้านขนบธรรมเนียมด้านพวกแฟชั่นด้านอะไรต่างๆนานามันก็มาแบบแล้วก็ฟังทีมันก็เริ่มแบบคุ้นชินบ้างแต่ก็ด้วยเวลาอันเร่งรีบมันก็ไม่ได้สามารถแบบอัพสกิลขึ้นไปเยอะมันแค่แบบเพื่อความชินและตอนนั้นเวลาสอบเราก็จองสอบครึ่งเช้าจนถึงเที่ยงส่วนครึ่งบ่ายเราเริ่มสอบการพูดประมาณบ่าย 3ซึ่งมันก็มีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการนั่งหน้าห้องแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆพอถึงเวลาแล้วก็แบบพยายามแบบตอบฟังเขาให้เข้าใจแล้วก็พยายามตอบไม่ได้ก็เป็นคำก็ได้ยังไงก็ได้ก็ยิ้มไว้ตอบไปให้มันพอรอดได้ซึ่งหลังจากสอบทุกอย่างผ่านไปปุ๊บพอผลออกมาตอนนั้นคือตั้งใจว่าจะไปนิวคือไม่ได้คิดว่าจะเอาทุกแบรนด์ 4.5 ก็ตั้งใจว่าแบบอยากไปนิวอยากกดนิวก็คือต้องการแค่ overall 4.5 ผลออกมา overall ได้5ค่ะในครั้งแรกตื่นเต้นมากถึงแม้ว่าพาร์ทบางพาร์ทจะได้แค่4มีพาร์ท1พาร์ท listening ตอนนั้นได้4แต่ว่า overall ได้5คือตื่นเต้นเพราะว่ามันสามารถกดได้แล้วก็แบบเฮ้ยเรากดได้แล้วก็ไปลองแบบเพื่อที่จะกดแล้วก็รอจนถึงวันแล้วก็เตรียมพร้อมอย่างดีมากๆวันที่กดนะเราจะมีทั้งแบบ iPad โน้ตบุ๊กคอมคือแล้วก็แบบทุกอย่างที่มันพอเปิดได้แล้วก็เปิดหน้านั้นทั้งหมดเลยค่ะก็หลังจากแบบ
เขาถึงเวลา9 โมงปุ๊บเปิดปุ๊บเรารู้แหละว่าเว็บมันจะล่มแล้วก็เตรียมพร้อมมาแล้วว่าเว็บล่มพอมันมาปุ๊บอ้าวเว็บล่มจริงด้วยในปีที่เราก่อนมันจะเป็นช่วงของปี 2018 เข้า 2019 หรืออะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเด็กนักบินกันเยอะในปีที่เรากดนะมันจะปีประมาณ 2018 เข้า 2019 อะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือคนเข้ามากดกันเยอะแล้วเขายังไม่มีการลงทะเบียนล่วงหน้านะคือทุกคนมากดคนของออสก็มาลองกดนิวกันก่อนอะไรอย่างนี้ก็คือแบบมาลุมกันเยอะมากก็คือเริ่มตั้ง9 โมงเว็บล่มจนถึงประมาณ11 โมงเริ่มมีคนได้ประมาณ2 คน3 คนก็คือแบบ3 คนแรกนี่คือก็ได้คือผ่านไป3 ชั่วโมงก็เพิ่งได้แค่3 คนคือตัวเลขมันจะเป็นเหมือนแบบ0/150อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบค่อยๆขึ้นแล้วก็แบบนั่งกดอย่างนั้นโดยหลักวิธีการกดของเราก็คือเข้าไปกรอกเข้าถึงหน้า submit คือความจริงมันก็ไม่ถึงหน้า submit หรอกยากมากที่เราจะถึงหน้า submit ส่วนมากก็กดคลิกสมัครมันก็จะหมุนและหมุนระหว่างมันหมุนเราก็ไม่ไปรบกวนเราก็ไปกดอีกแท็บหนึ่งกดคลิกสมัครอีกแท็บกดคลิกสมัครมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนกระทั่งบางหน้ามันเข้าไปถึงหน้ากรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็กรอกแล้วคลิกมันก็รอมันหมุนอันไหนกรอกเข้าไปได้ก็กดไปถึงหมุนนะตอนนั้นก็ตั้งแต่เริ่มจนถึงประมาณเที่ยงแล้วก็ได้เข้าไปหน้ากรอกกด submit กดข้อมูลแล้ว submit บ้างนิดหน่อยประมาณแค่2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วก็เข้าไปปุ๊บแล้วกดมันก็หมุนอีกแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นหมุนแล้วก็พอแบบมันหมุนจนขึ้นerrorแล้วก็ไปกด refresh ใหม่เพื่อแบบกดเข้าไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นคือผ่านไปแล้วประมาณ4 ชั่วโมงกว่าจนถึงแบบเที่ยงและเริ่มเข้าบ่ายโมงแล้วก็คนก็เริ่มได้มากขึ้นก็ได้ขึ้นมาจนถึงประมาณ70-80คือแบบได้มากขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเหมือนคนเขาก็เริ่มมีธุระที่จะไปทำหรือว่าค่อนข้างท้อแล้วเพราะว่าหลายคนเขาก็ไม่ได้กดเพราะอยากไปนิวเนาะเขาแค่แบบจะกดไปออสวันรุ่งขึ้นเขาก็มากดของนิวก่อนอะไรอย่างนี้ซึ่งคนพวกนี้ก็เริ่มออกตัวเลขมันก็ขึ้นสูงเราก็แบบเราดูในไลน์ไปด้วยตัวเลขมันก็จะขึ้นแบบค่อนข้างก้าวกระโดดก็แบบจาก90ก็110ขึ้นแล้วก็แบบเราก็กดเราก็ยังไม่ยอมแพ้เราก็กดหมุนตามที่บอกก็คืออันไหนเข้าถึงขั้นซับมิดได้ก็กดซับมิดแล้วก็หมุนจนกระทั่งเลขมันขึ้นไปจนถึง150เกิน150ปุ๊บ160กว่าเขาก็จะแบบทุกในไลน์มันก็จะอัปเดตเต็มแล้วนะคะเต็มแล้วก็จะมีรูปมายืนยันว่าตัวเลขมันเกินแล้วนะเต็มแล้วขึ้นว่าปิดรับสมัครอะไรอย่างนี้เราถึงค่อยหยุดนะตอนนั้นก็เกือบบ่าย 2ได้ตั้งแต่9 โมงบ่าย 2ข้าวเครื่องไม่กินก็แบบณตอนนั้นมันไม่ได้นะมันไม่ได้ขึ้นว่าเราได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ปีนี้ไม่เป็นไรมันคะแนนเก็บได้2 ปีเดี๋ยวปีหน้าเรากดใหม่ก็ไม่ได้อะไรแล้วก็แค่กดรีเฟรชบางตัวไปแล้วก็แบบตั้งใจจะปิดคอมพอหลังรีเฟรชเสร็จปุ๊บหันมาดูอ้าวมันขึ้นนี่หว่ามันขึ้นว่าแบบได้เป็นที่129นิวซีแลนด์นัมเบอร์129แล้วก็แบบอ้าวนี่มันคือได้หรือเปล่าก็ไปเช็คถ้าได้มันขึ้นแบบนี้นี่ก็แบบเย่เราได้นี่หว่าเราได้แต่ว่าของนิวมันจะต้องกดจาก150คนมาเป็น100คนอีกซึ่งในการกด150คนเป็น100คนเนี่ยมันก็ต้องคือแบบไปแย่งกันณวันที่สถานทูตเปิดตอนนั้นเราก็แบบอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเอาไว้ที่หลังแล้วก็ทำเอกสารขั้นตอนทุกอย่างเพื่อที่จะขอวีซ่าขอตัวใบรับรองจากดย.ก่อนแล้วก็เรื่องการเงินที่บอกว่าเราไม่มีเงินแบบสปอนเซอร์ไม่มีที่บ้านมาคอยซัพพอร์ตอะไรให้แต่ว่าเราพอมีเงินเก็บอยู่บ้างก็ค่อยๆเก็บเดือนละไม่กี่พันนี่เก็บจนมีประมาณแบบเป็นหลักหมื่นถึงขั้นแตะแบบขึ้นหลักแสนนิดๆแล้วทางนิวซีแลนด์เขารีควายที่ 7,000 นิวซีแลนด์ซึ่งพอตีออกมาก็ประมาณ120,000หรืออะไรประมาณแบบแสนนิดๆเลยก็ค่อนข้างแบบเรื่องแล้วเราก็ยื่นของบัญชีเราเองได้หรือว่าถ้าบางคนที่แบบไม่สามารถยื่นบัญชีตัวเองเขาก็จะแบบขอคนที่
ที่เป็นญาติเกี่ยวข้องอะไรซัพพอร์ตซึ่งมันก็จะลดหลั่นความน่าเชื่อถือตามแบบถ้าเป็นพ่อแม่ซัพพอร์ตเขาก็จะแบบน่าเชื่อถือหน่อยแต่ถ้าเป็นญาติห่างๆนิดนึงอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะแบบดูแบบลดหลั่นลงมาแต่ของเราก็ยื่นบัญชีเราเองทุกอย่างนะตอนนั้นก็เสร็จแล้วอ่ะได้ใบดอยอและมาถึงขั้นวันที่กดแย่งกัน100คนจาก150เป็น100วันนั้นเราคิดว่าแบบเราเตรียมตัวมาดีแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรปรากฏว่าณวันที่กดเราคลิกสมัครคลิกสร้างใบสมัคร1ใบแล้วก็มากดอีกรอบนึงเป็นใบสมัครใบที่2ซึ่งใบสมัครใบที่2เนี่ยมันซ้อนทับใบที่1ทีนี้พอเรากดเสร็จปุ๊บมันซับมิทไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นซับมิทยังไงก็ไม่ได้คือเราก็ค่อนข้างเร็วอะเนาะก็แบบก็กรอกเร็วเสร็จเร็วแต่มันซับมิทไม่ไปซับมิทยังไงก็ไปไม่ถึงหน้าจ่ายเงินจนกระทั่งครบ100คนก็แบบเสียใจมากตอนนั้นที่แบบเอ๊ะทำไมมันไม่ได้พอย้อนกลับมาดูอ้าวเราสมัครใบสมัคร2ใบนี่นามันแบบมันขึ้นซ้อนกันไม่รู้มันอีท่าไหนมันไปขึ้นซ้อนกันได้ความจริงถ้าเกิดมีใบแรกอยู่แล้วมันจะขึ้นว่าไม่อนุญาตให้แบบ create ใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเสียใจปุ๊บก็ไปโรงเรียนภาษาเพิ่มกะว่าจะสอบเพื่อแบบเพื่อเอาใหม่ลองสอบใหม่รอบหน้ากดใหม่อะไรอย่างเงี้ยรอบนี้จะแบบลองกดออสเลยก็ลงเรียนภาษาแต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะทุกวันก็จะเปิดมากดคลิกจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งกำลังจะไปเที่ยวตื่นมากดคลิกตอนนั้นผ่านไปแล้วอาทิตย์หนึ่งจ่ายเงินได้เฉยเลยก็แบบเฮ้ยก็รีบจ่ายเลยไม่รอช้าเลยจ่ายบัตรเครดิตจ่ายไปก่อนจ่ายไปเสร็จปุ๊บอ้าวแล้วที่เรียนภาษาเราจะทำยังไงก็กดเรียนไว้แล้วก็เลยแบบสมัครแล้วจ่ายเงินไปแล้วก็เลยไปเรียนเสร็จเรียนเสร็จจะเรียนไปทำไมถ้าไม่สอบก็สอบพอสอบเสร็จตอนนั้นภาษาที่สอบรอบที่2คือได้อยู่ที่แบบ4.5 4.5 5 อะไรประมาณนี้ซึ่งโอเวอร์ออก็5เหมือนเดิมแล้วก็แบบโอเวอร์ออ5ก็โอเคก็อย่างน้อยรอบหน้ากดออสได้ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เก็บตัวการเรียนIELTS รอบ2ไว้ก็แบบแล้วทีนี้ก็บินไปนิวกันตอนแรกตั้งใจจะเล่าประสบการณ์ของนิวแล้วก็ลงรายละเอียดในเรื่องของภาษานะแต่ละช่วงเป็นยังไงแล้วก็รายละเอียดในเรื่องของหางานยังไงรวมมาด้วยในคลิปนี้แต่ปรากฏว่าตอนนี้นาทีค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่รู้พูดอะไรไปบ้าง ก็แค่เกริ่นถึงขั้นรู้จักวีซ่ายังไงรายละเอียดในการตอนกดวีซ่ายังไงมันก็แบบเยอะแล้วนะคะซึ่งเราก็ไม่อยากให้แบบคลิปมันยาวเกินไปก็เลยคิดว่าเราจะจบคลิปแรกโดยเป็นการเกริ่นถึงเรื่องการวีซ่าเรื่องการรู้จักวีซ่าเรื่องการกดวีซ่าในปีที่เรากดไปก่อนและเดี๋ยวก็จะมาต่ออีกคลิปหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับไปถึงนิวภาษาแต่ละอย่างทำยังไงอะไรประมาณนี้จนถึงขั้นพัฒนาขึ้นได้ยังไงมีการเอาตัวรอดยังไงถ้าเกิดว่าภาษาแบบงูปลาเลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะบ๊ายบาย